นี้หาสวัสดีค่ะวันนี้หนูก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับหลักพระธรรมคำสอนของพระอวโรกิตติส่วนพระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมกันค่ะซึ่งวันนี้ก็จะอยู่ในหัวข้อเรื่องการศึกษาธรรมะการศึกษาธรรมะนี้ก็คือการอบรมธรรมนี้เกิดจากสิ่งที่เราลงมือทำด้วยตัวเราเองการใช้หลักธรรมคำสอนไปปฏิบัติต่อตัวเองให้ได้และยังสามารถพัฒนาต่อยอดชีวิตของตัวเราเองอีกด้วยค่ะไม่ว่าจะตัวเราเองหรือคนอื่นๆแล้วก็ตามสิ่งที่เราทำได้ธรรมนี้เกิดจากการที่เราให้จากการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์มาต่างๆไม่ว่าจะสิ่งอันใดโดยเฉพาะในธรรมะสำคัญที่สุดก็คือการบรรลุธรรมการเป็นสามาสัมพุทธญาณของตัวเราได้นั้นขึ้นอยู่ที่ตัวเราทำแล้วต้องควรแก้ไขปรับปรุงพัฒนาต่อตัวเองในวันข้างหน้าให้ได้สำคัญอย่างมากเลยค่ะในการศึกษาธรรมะนอกจากนี้แล้วการศึกษายังต้องให้องค์ความรู้ให้กับคนอื่นๆและการแบ่งปันต่อคนอื่นๆอีกด้วยค่ะสำคัญอย่างมากเลยนะคะการศึกษาธรรมะเราต้องรู้อย่างแท้จริงจริงใจต่อคนอื่นๆไม่ว่าการกระทำอันใดหรือการศึกษาต่างๆแล้วเราต้องปฏิบัติให้ได้ตามคำที่เราปณิธานไว้อย่างแน่วแน่นี่คือสำคัญอย่างมากของการศึกษาธรรมะนี่ก็คือธรรมชาติเราเองต้องควรรู้กฎของธรรมชาติด้วยว่ากฎธรรมชาติบนโลกมนุษย์เป็นอย่างไรกฎแห่งการเป็นอย่างไรสัจธรรมชีวิตโลกมนุษย์นี้เป็นอย่างไรทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยการสังขารของตนนี่คือเราต้องควรศึกษาอย่างมากและเป็นอย่างน้อยที่สุดเลยค่ะและสิ่งสำคัญคือการรักษาศีลของตนไม่ว่าจะศีล5ศีล8หรือการรักษาศีลกินเจแล้วก็ตามเราทำด้วยใจทำแล้วต้องปฏิบัติให้ได้อยู่ในเจนจบให้ได้นี่คือสำคัญอย่างมากของการบรรลุธรรมตัวเราเองสำคัญอย่างมากเลยค่ะเพราะว่าสิ่งที่เราทำไปนั้นเพื่อเป็นการยกระดับจิตของตัวเราเองด้วยปลายเมตตาสิ่งที่เรามีให้อีกครั้งเวลาเราทำแล้วเราต้องทำออกมาให้ดีแล้วนำของพวกนี้มาศึกษาต่อยอดไปอีกอยู่เรื่อยๆมีการตักเตือนต่อตัวเองและการตัดสิ่งที่ตัวเราเองอีกด้วยค่ะนี่สำคัญอย่างมากของการศึกษาก็คือการเรียนรู้ด้วยตัวเราเองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราเป็นแบบไหนหรือสิ่งที่เราจากไปหรือการพลากไปการใช้ชีวิตของคนเรามันจะมีแบบไม่เหมือนกันความคิดของคนเราอาจจะต่างกันด้วยซ้ำไปอีกด้วยค่ะว่าบางคนอาจจะไปซักประวัติต่อคนอื่นๆแม้ว่าเราจะไม่รู้จากนิสัยของเขาดีสำคัญคือการศึกษาสำคัญอย่างมากเลยค่ะถ้าเราไม่ศึกษาเราไม่ขวนขวายด้วยความรู้ที่เรามีเราจะต่อยอดตัวเองได้อย่างไรสำคัญอย่างมากคือตัวเราสำคัญอย่างมากเลยค่ะการศึกษาธรรมะเป็นสิ่งที่มันอาจจะยากกว่าคนอื่นๆแม้ว่าเราต้องมีความรู้ทักษะเพียงพอแล้วหรือไม่จากการที่เราจะไปเตือนสติต่อคนอื่นๆให้รู้แจ้งแห่งธรรมสำคัญอย่างมากของการรักษาศีลและด้านอื่นๆของด้านงานธรรมอีกด้วยค่ะงานธรรมเกิดจากสิ่งที่เราทำด้วยตัวเราเองต้องทำหน้าที่และปฏิบัติตนต่อตนเองสำคัญอย่างมากคือการเรียนรู้เราต้องเรียนรู้หลายๆอย่างเพื่อมาพัฒนาไม่ว่าทักษะในด้านต่างๆแล้วก็ตามทั้งด้านภาษาหรือด้านต่างๆที่เราอาจจะชื่นชอบหรืออาจจะไม่ชื่นชอบก็ได้แต่สิ่งสำคัญคือเราทำยังไงไม่ให้คนอื่นได้รับความเดือดร้อนนำความรู้นี้ให้อยู่กับตัวเรานั่นคือการศึกษาธรรมะอย่างแท้จริงค่ะอีกทั้งการเข้าใจซึ่งต่อธรรมหลักคำสอนของพระโพธิสัตว์เจ้าอีกด้วยสำคัญอย่างมาก
ก็คือจะต้องอยู่ในปณิธานสี่ให้ได้ เพื่อเป็นการฉุดช่วยเหล่าเอนยสัตว์ทั้งหลาย ให้พ้นจากความทุกข์เข็นตัดกรรมตัดบ่วงกรรม ตัดเจ้ากรรมนายเวรไม่ให้มีการสิ่งใด หรือก่อให้เกิดกิเลสของตนเองได้อีกด้วยค่ะ รวมทั้งความอยากของโลกมนุษย์รักโลภโกรธหลงเป็นสิ่งที่ผิดและเป็นรากเหง้าที่ผิดอีกด้วย ดังนั้นถ้าเราศึกษาหรือเราเรียนรู้สิ่งพวกนี้มา เรารู้มันผิดเราทำยังไงให้ตัวเองพัฒนาไปให้ได้ในวันข้างหน้า เพื่อไม่ให้ผิดศีลธรรมหรือข้อคุณธรรมได้อีกด้วยค่ะสำคัญอย่างมากเลยนะคะ วันนี้หนูก็ขออธิบายเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะชีเชียจ้าเจียน